ราะชีวิตไม่เคยพอกับอะไรที่มันธรรมดาผมเคยทำเครื่องดื่มไซส์ปกติแต่ว่ามันไม่ทันใจมันดูดไม่อิ่มผมกำลังทำเครื่องดื่มแต่มีคนบอกว่าเป็นบั้งไฟนี่เป็นเครื่องดื่มที่ยาวที่สุดที่เคยทำมาเลยนะทำก็ว่ายากแล้วหาหลอดมากินนั้นยากกว่ามี3 สูตรมาแจกนะชาเขียวชาไทยแล้วก็นมเย็นยังคิดอยู่ว่าถ้าลงหลุมเนี่ยถุงจะแตกไหมแต่คิดว่าไม่นะไม่เหลือ